ต้อนรับสู่ปาร์ตี้ชาแนลจ้าสวัสดีและครัขอบสสวัสดีครับวัสดีแขกรับเชิญพิเศษของเราเลยคุณโจโจ้ที่ชายความภูเขาทองสวัสดีครับสวัสYeah ดีครับสวัสขอบดีครับคุณนะครับคุณโจโจ้อืมให้เวลากับอ่าปาร์ตี้ชาแนลเราด้วยมาพูดมาคุยกันเอกับ ออืม A Dog and a Plane เนาะโอ้โหผลงานครับปัจอืมจุบันม้าเอาเคคนรื่องบินมาเอาเครื่องบินเนอะคุณโจโจ้มีโอกาคือสได้คุยกันสักเอทีต้องขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆแต่ว่ามาถึงปุ๊บเราก็ต้องสอยเลยล่ะเพราะว่าเฮ้ยเวลาเป็นเงินเป็นทอง คุณโจอืโจ้มคุณโจโจ้โปรเจกต์นี้เนี่ยได้บทมาก่อนมาได้เอาจะบอกว่าดีมีเรื่องมาก่อนหรือว่าได้เตนิวมาก่อนหรือว่าได้บทมาก่อนยังไงครับมีมีเรื่องมาก่อน เพมีราะว่าอเรื่องมาก่อนแล้วยากอยากามันมีเรื่องมาก่อนมันมีเรื่องมาก่อนเพราะว่าเราเป็นเริ่มต้นคือเราอยากทำเรื่องเกี่ยวกับเราอยากได้ตัวเอกหรือเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายสไตล์ทรงเอผู้ชายฟังโลโซผู้ชายฟังเพลงต้องเอเพลงล็อก อืมผู้ชายอืมเป็นล็อกบ้านๆอะไรอย่างงี้ก่อนฮะคือเวลาเราสร้างตัวละครเราก็จะแบบเออเราบอกว่าเราไม่ได้สร้างมาจากเพลงที่เราฟังเพลงที่เราชอบเราเป็นคนฟังเพลงอืมหลายแนวมากอย่างเงี้ยฮะอย่างอันเนี้ยเราก็ฟังจากเออเราเป็นคนชอบโลโซเราชอบโลโซมากอะไรอย่างเงี้ยโลโซอืมหรือจริงๆแล้วเทสเราคือเราฟังแบบโลโซมาริวาน่าด็อกเตอร์ฟูอืมพี่ป้างอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเราก็เลยอยากได้พระเอกแนวนี้มันก็เลยเริ่มมาจากการการอันนี้แล้วเราเป็นคนที่ชอบชอบพล็อตละครละครแบบดอกฟ้าหมาวัดอะไรอ่อย่างเงี้ยาอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยคิดเป็นพล็อตนี้ขึ้นมาแล้วก็ขายพี่ออฟไปสักประมาณแบบ2-3 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนอืนั้นมก็หาคนเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยยังหาคนเล่นไม่ได้จนซึ่งเอาทุ่จริงก็ไม่เคยคิดแต่มันไม่เคยคิดจะเป็นเตนิวมาก่อนเลยเพราะเตไม่ไม่ดูเป็นโตโต้เลย ไม่ได้เป็นทรงเอเลยอืมไม่ได้เป็นทรงเอไม่ได้เป็นทรงเอเลยเลยหมาวัดเลยไม่ทรงมันไม่อืมได้เป็นหมาวัดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราร่วมงานกับเตมามันก็คือให้เตเป็นคุณชายหรืออะไรอย่างงี้มากกว่าเนี่ยอ่าเพราะว่าโตโต้มันเถื่อนมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเตมันเอาจริงแล้วมันแบบพูดก็เพราะเเอาแล้วจริงๆออแล้วมันถึงจะอะไรก็ตามมันเป็นคนขี้เขินจะได้ทีนี้ต้องอันนี้ก็ให้เครดิตพี่ออฟที่วันหนึ่งที่ลองเสนอคู่นี้ขึ้นมาแล้วเราก็แบบเฮ้ยมันจะได้ปะวะแต่มันก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายดีกว่า แล้วพอแบบอืมน้องไปอ่านแล้วน้องก็แบบเอ้ยพี่สนใจว่ะเอก็เลยลองมาคุยกันแล้วก็อเราแล้วยิ่งแบบไอ้นิวเราเคยร่วมงานกับมันมาจากวอ r เอฟเฟกแล้วนิวมันก็เป็นคนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นคนจังหวะแม่นอืเป็นคมนจังหวะดีกับคอมอืมเมดี้มาอืมกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึอืมกว่าเออ2 คนนี้เป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์มากๆอะไรอย่างเงี้ยอืม ใช่แล้วมันเป็นจังหวะที่ดีของหมาเห่าเพราะว่าตอนนั้นเราทำอะไรที่มันแบบเครียดมาพักหนึ่งอ่าฮะแล้วเราอยากได้อืมอะไรเบาสมองบ้างอ่อะไรอย่างเงี้ยาแล้วก็แบบเออเลยออกมาเป็นโปรเจกต์เรื่องนี้ครับอ่าเป็นคเป็นโปรเจกต์วามโชคดีที่คืนความสุขคืนความสุขให้กับประชาชนที่ใช่แท้ทรูใช่ใช่อะไรคือเงี้ยอืมอันเนี้ยแฮปปี้มากแฮปปี้มากตรงที่ว่า เออมันเราอ่านฟีดแบ็กกันนะแล้วเราก็พบว่าคนที่ดูมันไม่ได้แค่สาววายอ่มันได้ออนาช่องวันหนึ่งพอมันออนช่องอ่าวันแล้วมันกลายเป็นแบบชาวบ้านทั่วไปปกดูติเราอืใช่มใช่เพราะว่าเวลาเช็คฟีดแบ็กอย่างเราอาจจะแบบคนดูบางส่วนอาจจะอยู่ในทวิตเตอร์ใช่ปะครับแต่ว่าคนดูแบบชาวบ้านทั่วไปมันจะอยู่ใน TikTok กับอ่กับาFacebook อ่า Facebook เรามักจะอืมเห็นคอมเมนต์แบบครับเฮ้ยเขาชอบดูเขาบอกว่า เฮ้ยวันนี้ดูแล้วเขามีความสุขจังอะไรอย่างนั้นอ่ะอืมอะไรอย่างเงี้ยก็จะแฮปปี้กับฟีดแบ็กตรงนี้แต่อีพีล่าสุดน้ำตาซึมนะคุณโจโจ้ไม่ไหวหรอก เอาจ อืมริงๆแล้วจริงๆก็ไม่ได้อยากให้พาสตอนแรกรู้ป่ะตอนแรกอ่ะถ้าตามบทอะมันต้องตัดจบที่เลิกกันแล้วมันถึงไปดีกันอีพีหน้าใช่ป่ะแต่เฮ้ก็คุยกันแล้วแบบยแกฉันไม่อยากคือทุกอีพีของมาเห่ามันจบแล้วมันรู้สึกยังรู้สึกอบอุ่นอะไรจริงอย่างเงี้ยใช่ป่ะจริงอืมมันต้องอบอุ่นไงทีนี้ก็เลยต้องแบบอ่ะงั้นเอามันเอาดูเอาแล้วอุ่นเนื้อของนะก้าวเนี่ยมาใส่จบดีกว่าเพอ่ราะเราเองาเราเข้าใจนะบางคนก็อาจจะคิดว่าคือตั้งแต่10 EPด้วยแล้วกว่าเขาจะมารักกันก็ปี5-6แล้วใช่ปะทีนี้มันเลยไม่มีเวลามากในการที่จะแบบ
ขยายเรื่องเราเลยรู้สึกว่าเราอยากจะให้เห็นพัฒนาการของอ่คู่รักานี้ว่ามันรักกันนะแต่มันมีช่วงทะเลาะกันนะแล้วคนมันต่างกันอะยังไงเราเห็นปัญหาเนี่ยปัญหาของคู่รักที่คือไม่ว่ายังไงอะความสัมพันธ์ที่มันต่างกันมากมันมันต้องมีมันอยู่มีเรื่องแล้วอะนี้อยู่แล้มันว อาจจะต้องมีแก็บเออความใช่ ต่างที่มันใช่จะต้องมานั่งปรับนะคะใช่ อืมลองคิดดูง่ายๆว่าถ้าเรามีแฟนเป็นเด็กแว้นกันอะเราจะเข้าใจเราจะอยู่กับไลฟ์สไตล์เขาได้ยังไงอ่นึกออกไหมาอะไรอย่างอืเงี้ยมอืมโอเค ดีนะไม่งั้นนะแต่ตายก็แน่เลย เออแต่ก็เห็นภาพอยู่แต่เราก็เห็นมวลของอารมณ์ที่จบแล้วเราก็ยังรู้สึกแบบต่อให้เราจะพาเราดิ่งแต่ก็พาเราขึ้นมาแล้วก็ค่อยปล่อยเราไปใช้ชีวิตจันทร์ถึงศุกร์แบบลุยๆได้เลยประใช่มาณเนี้ยใช่ใช่อืมเพราะอืว่ามมันเกิดว่าไม่อยากให้คนดูโดยเฉพาะกับเรื่องนี้ด้วยนะว่าเราเพราะเรามาดูค่ะหมาเห่าเครื่องบินเพราะว่าเราอยากมีความสุขอ่เราอายาอืมกมีความสุขเราอยากยิ้มได้เราอาจจะอืเจออะไรเหมนื่อยๆมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากให้ก็คือเราอยากให้รอยยิ้มกับคนดูเพราะฉะนั้นเราอยากให้เขารู้ว่าความรักของเขามันมีปัญหานะแต่อืเขาจะหันหน้าม กันเพื่อฝ่าฟันมันไปอะไรอย่างอืเงี้ยมอืเอมออืมอืมโอเคเห็นไอเดียเริ่มต้นแล้วว่าบทมาอย่างนี้เตนิวมาออ่าย่างนี้อยากให้คุณมีความสุขแบบนี้แต่สไตล์ของเรื่องมันขำแบบมันขำไม่ไหวคือคอมเมดี้อ่ไปสุดามากๆค่ะคุณโจโจอยากรู้ว่าไอตอนที่แบบมีเรื่องในหัวที่บอกว่าได้เรื่อ่าอ่า องมาแล้วแหละอยากได้อารมณ์แบบหมาวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าคอมเมดี้ที่สุดท้ายพอออกมาสู่คนดูแล้วเนี่ยวางแผนไว้ให้มันสุดขนาดนี้ไหมเราเห็นแบบคืออะไรนะมิวสิกวิดีโอคือกลายก็มาอะไรอย่างเงี้ย คาราโอเกะใช่คาราโอเกะใช่ใช่มาหมดอืมคือกลายเป็นเรื่องที่ต้องหาเลเวลระดับอยู่เหมือนกันเพราะอืว่ามอย่างตอนมาดับแรกอะเลเวลมันก็มาสุดมากสุดแบบเรานึกถึงหนังอย่างเอ่อแอมไฟเงี้ยอ่าอืมนึกออกปะหนังแอมไฟแล้วยูอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นก็จะแบบไปมากๆทีนี้พอไปขนาดนั้นอะโรแมนติกหาย อ่อืโรแมมนติกมันหายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องตกมาเวลาเวลาเราก็เลยหาว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันจะอยู่เลเวลไหนพอแบบพอพออ้างอิงถึงหนังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็จะประมาณแบบถ้าหนังไทยหนัง GDS เรื่องจะแบบหนังแบบเฟรนด์โซนเนี้ยอืเฟรอืมนด์โซนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความฟีมีความแบบลกู๊ดผสมเหวอเหวอคอมเมดี้มีฟีลแต่มันกูดฟีลกู๊มีดเหวอเหวออยู่อะใช่ไรอย่างเงี้ย มีดราม่าบ้างอะไรบ้างอะไรใช่เงี้ยอืมใช่ใช่แล้วก็อาจจะส่วนหนึ่งคือเอ่ออะไรนะ GMTV ไม่ค่อยมีซีรีส์คอมเมดี้แบบจัดแบบเนี้ยอ่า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 อืมอ่าอ่านึกออกป่ะครับเพราะว่านี่อาจจะเป็นเรื่องแรกๆมั้งที่แบบว่ามันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเนี่ยพยายามที่จะหาเลยว่าแล้วอาจจะเป็นมันแล้วามันอาจจะเป็นอารมณ์ขันส่วนตัวของเราด้วยมั้งที่เราชอบอะไรแบบเนี้ยเล่อ่นอารมณ์ขัานที่เล่นกับ ตึงโป๊ะตึง pop โป๊ะ culture อ่าอารมณ์ขันที่เล่นกับ pop culture แต่ว่าสิ่งที่ยากมากๆเหมือนกันสำหรับเราในเรื่องนี้คืออ่ามุกแบบมุกแบบชายแท้อือืมมุกแบบชายมแท้ที่เราแบบเอ้ยเราเราอาจจะไม่ได้ถนัดเลเวลขนาดนั้นหรืออ่าฮะอ่าฮะมุกที่บางทีที่ตอนแรกบางทีมันมีคนเขียนมาคนเขียนบทมาก็จะเขียนมามุกแบบมุกพูดผิดอะไรเงี้ยมุกแบบอ่ไวยพจน์เพชราพืชอะอ่าอ่าอ่าซึ่งอืมมุกแบบเนี้ยถ้าคนที่เล่นไม่แม่นอ่ะมันอืไม่ขมำมันยังไงหายหมดมันมันจมมันหายหมดมันจมมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเตนิวมันไม่ใช่สายไม่ใช่นั้นอ่ะสายนี้เราใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องดัดแปลงมุกต่างๆให้มาทางที่แบบว่าเข้าทางเข้าทางมันหน่อยอย่างเงี้ยอย่างมุกพวกแบบไวยพจน์เพชรพืชมุกพูดผิดมุกอะไรเงี้ยคนที่เราเคยเจอในค่ายแล้วเล่นเก่งมากๆคือณนนท์ อ่า อืณนนท์ มณนนท์เนี่ยอืมมุกมุกแบบเราเรียกมุกควายอะมุกควายมุกแบบมุกแบบคือมุกแบบหยิบลึกหน่อยหยิบแว่นใส่อืมมุกแบบหยิบแว่นใส่ทิ่มตาอะไรเงี้ยคาเฟ่ซึ่งมุคาเฟ่กแบบเนี้ยอ่าอ่าอ่ามุกคาอืมเฟ่อ่าอ่ามุกอืมคาเฟ่แบบเนี่ยฉาดตีหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอถูกต้องอมุกคาเฟ่เนี่ยอืมซึ่งมุกเจ็บตัวมันเล่นไม่ง่ายนะมันใช่เล่นไม่ง่ายนะอืมถ้าคนต้องแม่นไม่ใช่มามันเล่กๆใช่นไม่ได้อืมอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งเราว่าอันเนี้ยมันกลายเป็นโจทย์ยากสำหรับ เอนักแสดงทั้งสองคนเหมือนอกันเพราะว่าทั้งหมายถึงว่าเตนิวที่รับผิดชอบมุกแบบนี้ซะส่วนใหญ่อะนะซึ่ง
ไม่เคยเล่นคอมเมดี้เต็มตัวเพราะอย่างตอนที่เขาเล่นอ่าเราอันนั้นก็คอมเมดี้นะหมายถึงว่าไอเรื่องก่อนกับของเดนิวเรื่องอะไรนะจับผีGhost อ่ะอันนั้นก็กับผีคอมเมดี้แต่มันก็จะคเป็นนละจังหวะคอมเมดี้ที่อ่าคนละอืมจังหวะนึกอืมออกปะเพราะว่าอันนั้นมันจะฝรั่งหน่อยครับครับอืมอันนี้จะมันออกแนวฝรั่งหน่อยซีรีส์แบบใช่ ทีเนเจอร์ฝรั่งอย่างนี้เนาะอ่าใช่ใช่แต่อันนี้คือแบบชาวบ้านอืเหวอมีมิวม สิกวิดีโอมีโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้ซึ่งไอ้พวกนี้แหละเราใส่เข้าไปเพื่อให้รู้สึกว่าคนดูจะรู้สึกพร้อมจะตั้งรับกับอะไรที่ไม่รู้จะมาอีกได้เสมออะไรอย่างเงี้ยจริอืมงอะไรก็ unexpected มาได้อะไรก็อืมเกิดขึ้นได้กับซีรีส์เอเรื่องนี้อเออือ เพราะว่ามอือุ้ยแบบเป็นมความกล้ามากๆแล้วคิดเลยแบบหูมีบางอันแบบว่าคิดไหมว่าแบบอันนี้ใส่ไปจะเวิร์กหรือไม่เวิร์กแต่ทดลองไปก่อนนี้มีไหมคะไอ้ความคอมเมดี้อุ้ยมันสุดยอดหลายอันแม้แต่ไอ้ไอ้ไอ้อย่างโฆษณา อ่าฮะอืโฆษณามโฆษณาก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเวิร์กไหมอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งก็เลยอืมต้องแบบต้องให้นักแสดงที่เขาเป็นนักแสดงสมทบที่มาขายของอะไรอย่างเงี้ยต้องเล่นให้สุดนะอ่ต้องเล่นให้าสุดต้องไปให้ถึงหรือฉากที่เรากลัวมากว่ามันจะไม่เวิร์กอย่างเช่นฉากเอกของโอบที่ที่มาร้องเพลงอยู่ในร้านผู้ชายอาหารห่วยพี่โออ่าบอืมๆอันนั้นใช่ก็เป็นใช่ฉากหนึ่งที่อืมตอนแรกกลัวมากว่ามันจะไม่เวิร์กแต่ว่าพอมันประสานงานกันแล้วอย่างเป็นจังหวะตอนถ่ายทำก็สนุกอืมเอพออทุกคนมันผมบอกว่าจริงๆแล้วพอแล้วสงสารเพราะว่ามันต้องเล่นกันหลายเทคมากอืมแล้วมันยังต้องคีปอารมณ์ให้อืให้สมนุกอยู่ได้อะไรอคย่างอนเงี้ยติเนียของมันไปได้อืมใช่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 แล้วก็แล้วก็อะไรอีกวะอันที่แบบมีความไม่แน่ใจหลายๆอย่างไม่คือหลายอันน่ะก็กลัวว่าจะเป็นการทดลองหน้ากองหลายครั้งคือแบบต้องถามเตนิวได้เลยว่าเป็นมุกที่บางทีแบบเกิดหน้ากองเกิดหอืน้ากองมลองไหมลองเรื่องไหมอย่าเกิงนี้ดหน้ากองลองไหมลองเล่นให้พี่หอืมน่อยดิแล้วอ่าแล้วพอเจอนักแสดงที่มันกล้าเล่นน่ะเอออืมมันก็ไอ้นี้ถึงมันจะเขินแค่ไหนถึงมันจะอะไรแค่ไหนแต่พอมันลองเล่นให้เราแล้วแบบไอ้ไอ้เตเนี่ยจะทุกครั้งจะแบบรู้สึกว่าจะเขินอืมอะไรอย่างเงี้ยอืมไอ้นิวเนี่ยจะเป็นคนกระโจนอืมคนที่หยิบยื่นอะไรให้ทำทั้งนั้นเลยอืมอืมเนาะ ทีนี้เท่าที่ฟังมาเนี่ยก็เตนิวเนี่ยก็คือมันไม่ใช่นิสัยของเขาอะใช่ไหมครับนิสัยเขาไม่ใช่เป็นอย่างนั้นคุณโจเองก็พูดมาบอกแล้วอืว่ามอย่างเตเองก็ดูแบบเป็นคุณชายมากเลยน่าจะเหมาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนๆแล้วก็อ่าคนดูเองอ่ารวมอ่าถึงพวกเราเองด้วยแล้วก็บอกว่าเราดูเรื่องนี้อืแล้วปุ๊บเนี่ยมเราไม่เห็นความเป็นเตนิวแล้วอะเตเอนิวมันหายอไปอะมันลบไปเลยอะอ่าเตก็กลายเป็นแบบเอพี่โตโต้ออย่างเต็มตัวแล้วก็น้องนิวเองก็กลายเป็นคณิตอะไรอย่างเงี้ย มีวิธีการยังไงครับกำกับยังไงครับให้เขาเป็นใช่ ตัวละครตัวนี้ได้อืมผมว่าสิ่งอันแรกคือเพราะว่าหนึ่งคือสองคนมันมาพร้อมใจ100%ที่อืที่มอยากจะแสดงอะไรเงี้ยความกล้าสองคือมันสบายตัวสองคนนี้มันสบายตัวที่จะเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างสำคัญอย่างคาแรคเตอร์ของของนิวอ่ะยากตรงที่จะต้องหาเลเวลความพูดง่ายๆคือความสาว นี่ความสาวความจเฟริตตมินิ่่างๆอะไรงอย่างเงี้ยที่แบบใส่นี้อะไรออกมาเงี้ยเพราะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราต้องหาระดับเลเวลที่มันพอเหมาะอ่าอืมนึกออกปะซึ่งถามว่าไอ้นิวมันก็มีไหมในตัวมันมีในตัวเว้ยคือคือมันมีความอย่างนี้ในตัวทั้งที่ตัวจริงมันอ่ะเป็นผู้ชายเลยเป็นแบบอืมคือคือแซวกันแบบว่านิวอ่ะต้องเล่นเป็นโตโต้จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าตัวจริงอะนิวอะต้องเออเล่นเป็นโตโต้เออแต่นิวอะมันมันสนุกคือเราอืมเรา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 อะตั้งแต่ก่อนที่จะถ่ายเราบอกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยคือไอ้นิวมันเล่นละครมาเยอะมากและคอมเมดี้มันก็เล่นมาแล้วเรารู้สึกว่าอืมเฮ้ยบทคันนี้มันจริงๆมันดูเหมือนไม่มีอะไรนะเว้ยอืมแต่เราว่าเราเราใส่ความจริตบางอย่างให้ไปเนี่ย
นิวจะช่วยทำให้คาแรคเตอร์มันแตกต่างขึ้นมาเลยนะแล้วนิวมันก็ลองอะไรอย่างเงี้ยเราลองกันตั้งแต่มีมือไม้หรือมีชะม้อยสม้ายอะไรเงี้ยจนหาปรับทูนเลเวลที่แบบกำลังดีอะไรอเอย่างเงี้ยซึ่งอแบบดีมากเพราะว่าเนี่ยมีเพื่อนฟีดแบ็กหลายคนบอกมึงนิวมันเล่นแล้วมันเหมือนเพื่อนสจ๊วตที่กูรู้จักเหมือนอะไรอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าเอออ่าอะไรอย่างเงี้ยจริงใช่จริงจริงเออใช่เออจริตเล็กน้อยของมันที่มันแบบไม่มีอยู่ในบทแล้วมันใส่เข้าไปความแบบอืมทำความแบบจิปากความอะไรอย่างนั้นน่ะอ่น่ารักาแสดงว่าใช่เขาก็มันเป็นดีไซน์ออใช่ไหมกมาของเขาเองที่จะแบบใช่ใช่ทำให้ตัวเนี้ยมันเป็นคอืมรีเอทได้คมขึ้นเห็นไหมใช่แฟนพี่ใช่เก่ง ใช่ มันเป็นมันความรู้สึกแบบเป็นเพื่อนเก้งที่เราหาเจอได้ในชีวิตประจำวันนะใช่ในชีวิตของเราใช่ได้เจอครับใช่เพื่อนเก้ครับงอย่างนี้ใช่ครับเพื่อนเก้งอย่างเงี้ยเออเออแล้วแล้วเตล่ะครับเตที่แบบว่าโอ้โหกลายเป็นคนแบบกักขระไปในเรื่องเนี้ยทำยัเตงไงครับเตะมันหนักใจมากเพราะว่ามันหาเนี่ยเวลาคนบอกว่าแบบอุ้ยเรื่องนี้เป็นเตมากไม่เลยเตไม่เป็นคนเตมีเรื่องเดียวที่เตเหมือนโตโต้คือเตพูดเร็วบ้างบางครั้งแต่ความอืมอย่างอื่นเนี่ยเตไม่เหมือนโตโต้เลยเพราะฉะนั้นต้องให้เครดิตมันแบบ100%มากๆว่ามันสวมบทเป็นตัวละครจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอือ่มาแบบเอ่อ ความแบบคือมันเป็นคนที่ตอนแรกๆคิวแรกๆมันจะยังแบบปรับตัวอยู่อะประดักแต่ว่าประเดิดอย่างนี้ไหมฮะ ประดักประเดิดใช่ไหมเต็มจะค่อยๆเหมือนมันเตทำงานหนักประมาณนึงนะแต่วันไหนที่มันแบบเหนื่อยอะมันจะทำได้ดีซึ่งแปลกใจมากเพราะว่าอืมมันมาพร้อมกับมันมันไม่มีฟิลเตอร์อ่ซึ่งโตโต้ามันคือคนที่ต้องไม่มีฟิลเตอร์เออเออต้องไม่เออมีคิดว่าจะทำอะไรจะพูดอะไรโตโต้ไม่คิด อืมเออเอออืมเออเออเออแล้วมันก็เลยเป็นธรรมชาติมากอะไรอย่างเงี้อืยอืแล้มวแล้วแล้วเตต้องใช้ energy เยอะกว่านิวแบบอ่มากๆเพราะาว่าส่วนใหญ่อืมพออยู่ในซีนต้องเป็นคนนำอะไรอ่าอย่างเงี้ยอ่าเออใช่ใช่ถ้าเป็นคนนำมันก็จะค่อยๆแบบว่าเตมันเป็นคนใส่ใจช่างสังเกตอะไรอย่างเงี้ยอืมันก็จะเรียนมรู้จากคนรอบๆมันอย่างเช่นไอคนที่เราเลือกมาเนี่ย มันก็เลยสามารถช่วยเตได้อย่างทั้งตุ้ยม่อนอืมหรือว่าอืมจูโน่เนี่ยตุ้ยม่อืมอนจูโน่สามคนนี้เนี่ยคือใจแท้เป็นทรงเอที่แท้ได้เลยตรงเอ อ่าอ่าอือะไรมอย่างเงี้ยมันก็เลยช่วยเตได้มากอะไรอย่างอืเงี้ยแล้วมันก็มเรารู้สึกว่าพอพอถ่ายไปได้สักประมาณ3-4คิวอ่ะเตก็กลายเป็นโตโต้ได้สมบูรณ์โดยที่แบบอืไม่ยากสำหมรับมันแล้วอ่ะ เออสั่งอืมของแบบความยากของโตโต้คือไอ้ความยากของเตคือโตโต้มันจะเป็นคนพูดแบบรัวอ่รัาอืมวแบบพุ่งอะไรอย่างเงี้ยต้อง energy หาพุ่งวิธีพุ่งการที่อืจะมใช่ใช่อือะไรอย่างเงี้อืยมเอ่ออ่ะอะไรสองคนนี้อย่างที่บอกเคมีการเล่นอะไรต่างๆนี่คือมันมันไม่ต้องพูดกันแล้วอ่ะเหมือนมันรู้ใจกันแล้วอ่ะมันใช่มันก็จะพูดกันเองว่าเดี๋ยวเธอไปทางนี้เดี๋ยวเธอพูดอย่าอืมงนี้เดี๋ยวเธอทำอย่างนี้นะเดี๋ยวฉันจะทำอย่างนี้อืมอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเวลาเล่นฉากจูบกันอ่ะเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นในซีรีส์วายคือช่วงโมเมนต์เป็นแฟนกัน อืมอืแล้วเตมนิวเวลาดูเป็นแฟนกันมันดูเป็นแฟนแบบเราเป็นแฟนเชื่อจริงๆจมันริงดูเป็นคู่ชีวิตๆจริงเวลาคุณโจโจ้ๆเอมันดูอใช่เป็นคู่ชีวิตเอกันมาอแล้วใช่อีเวลาแบบEP8มันคือคู่ชีวิตเลยนะอืฟิลอะมใช่เลยคือแบบอืมเรารู้สึกว่าหลายๆอันที่ซีรีส์เราอ่ะเรามักจะบางทีเวลาฉากจูบฉากหอมเนี่ยไม่ค่อยได้ไปเน้นเพราะว่าอืมเรารู้สึกว่าเนี่ยคือภาษารักของคนรักกันเพราะฉะนั้นอืมมันไม่ต้องมาแบบสโลว์หรือมีเหตุการณ์สำคัญให้ต้องอะไรอย่างนั้นกันมันอืมมันเลยหอมแก้มกันกระหน่ำเลยมันหอมอืมกระหน่ำมันสัมผัสมันอะไรอย่างนั้นนะเราอืมรู้สึกว่าตรงนี้มันเลยดูเป็นแบบเป็นแฟนอ่ะอืมแล้วสองคนนี้พอเล่นฉากอะไรวะเล่นจูบกันเสร็จอ่ะมันก็แบบอืมชิลกันมากพอเล่นเสร็จก็คุยเรื่องอื่นต่อคือแบบเหมือนเป็นเรื่องปกติอ่ะแล้วเราก็เลยทำได้รู้สึกว่าอืมทำได้อย่างเงี้ยเออใช่ใช่มันแบบไม่แต่ว่าวิธีการจูบของคุณโจโจ้แตกต่างจากทุกเรื่องเลยนะ
มันคือแบบว่า เห จู ร บ อ เป็นแบบว่าจูบเฉพาะของโตโต้กับคณิตจริง ๆ เพ กับ ราะ ค ว่าวิ ณิ ธี ต การ ใช่ วิธีการไป อื จูบ ม การ ๆ เข้าหาของโตโต้ อื อะ ที่ไป ม หาคณิตอะ มันไม่ใช่การเข้าหาของเตนิวที่ผ่านมาเลย อา ไม่ ไม่ใช่ ๆ แบ ๆ บวิธีการแบบนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วโดยเฉพาะอย่าง เพ ยิ่ ราะ อย่าง อ ที่คุณโจโจ้บอกว่า อ มันไม่ต้องมีการดึงแบบ ไม่ต้อง ครีเอต ซีน เพื่อให้โรแมนติกอะ มันก็เลยใยิ่งแบบ ช่ ยิ่งแบบ ๆ ๆ ดูยิ่งแบบ พวกผมถึงบอกว่า โอ้โฮ แม่งโคตรคู่ชีวิตเลย คู่ชี อวิตมาก มันดู า แบบเป็น ๆ ๆ แฟนกันแบบส อุืด ๆ ม อะ ชอบ เจอังเลย แล้วคู่ชีวิตเจอือวิปม ครีม EP ที่แล้วไปตายค่ะ โอ้ มัน ใอื ช่ ม ๆ อันนั้นก็คิดว่าแบบ เฮ้ย น้องมันจะกล้าเล่นเปล่าวะ? อา ๆ โอ๊ย พี่สอืม บาย เออ อืม แรงมาก โอ้ เอตายแล้ว อ คุ แณล้ว เต แล้วทคุี่ ณเตที่เมาตท์ะให้ฟังนเขาบอั่นแหละวกเขาส่า บายเลยเหรอ? อุ๊ย ไอ้ ตาย นิว ขน ไลอุ้ก นิวเนี่ยจะเป็นคนช่วยดีไซน์ซีน เลิฟซีน อ๋อ อืไอ้นิว ม เพราะไอ้นิวเขาแบบ เดี๋ยวมึงมาอย่างนี้สิ เดี๋ยว ออย่างเกา ี่ยวขา อย่างเงี้ย ตอนแรกก็ไม่อกืล้าให้เกี่ยม วขา เพราะว่ากลัวว่ามันจะแรงไป หรือออา ะไรอย่างเงี้ย อืก็ ม เออ นิวบอก ต้อง ต้องเกี่ยวขา ต้องให้แบบ อะไรอย่าง แรเขาเรียกอะไร งมาก วะ นิววิของพี่ พลิกไปกันมา อะไรอเงี้ย นิว เอวิ า ๆ ๆ มีเออ หน่มาก อย ๆ เออืม อ ๆ มี rotate เนาะ มี อย่ค าวาม งงี้ มีความ มีมี ความ leading rotate แล้วก็ woman on top แรง ไก มา ด์ ใช่ ก แรงมาก เออ แรงมาก เอแต่ว่าจอ ริง ๆ อย่างเลิฟซีนเรื่องเนี้ย ก็คุยกันแหละตั้งแต่ต้นว่า ไม่ได้ให้มันแรงมากอะ อืม คือทางเนี้ยทำเลิฟซีนแรง ๆ มาเยอะแล้วอะ ใช่ นึกออกเปล่า? ตั้งแต่ ใช่ ช่วๆ งแบบ มันจะไม่ใช่ friend zone อืมันคนละอย่าม งใชกันน่ะ ่ เออ ใช่ ๆ แล้วพอตั้งโจทย์ว่า เอ๊ะ อยากให้มัน only เป็น friend ซี only รีส์ friend ที่ ไม่ใช่ only only friend friend อืม only อยา friend กใไหม่้ใช่ เป็นซี only รี friend ส์ อืม ที่มันชาวบ้านดูได้ด้วย ก็เลยรู้สึกว่า อะ อืม level ประมาณนี้แล้วกัน อื อะไรอย่าง ม อืชอบ ม ๆ อุ๊ย ตายแล้ว คุณโจอืโจ้ครับ พูดม ถึงคู่นี้เราจะไม่พูดถึงอีกคู่หนึ่งก็ไม่ได้นะ อา เออือ ม อัคคีเวพี่ หา ปอนชอบมของผาก ม อัคคีเวหา ขอวงเล็บเลยว่า เหรอ? พี่ปอนชอบมาก มีน้องคนหนึ่งเป็น ริ แก้ ว วเป็นแสง เป็นแก้วเป็นแสง น้องริวผู้เป็นแก้วเป็นแส เชิญ งข พีอ่งผม ปอน ไม่ แต่ว่าคืออย่างเงี้ย อยากรู้ว่าพอคู่เนี้ย เคมีมันต่าง แล้ววิธีการกำกับอะ อา มันต่างกันไหมอะครับคุณโจโจ้? อา ก็ต่างกันนะ เพราะว่า อ่า อย่างของ ม่อน ของเตนิวอะ อา มันจะยังๆ ๆ มี improvise หรืออะไรบ้าง อา ใช่เปล่า? แต่คู่เนี้ย เราก็จะ stick กับบทประมาณหนึ่ง แต่อืก็อ ให้ๆ ๆ เติมนู่นเติมนี่ได้แหละ แต่ว่าอืคู่อ ๆ นี้ๆ ๆ มันก็จะคำนวณไว้แล้ว คือหมายถึงว่าแบบ เดี๋ยวไปทางนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย หรอืออย่าง เพา ราะว่าคาแรกเตอร์ของเวหา ของริวออะ ัคคี ริว ริวไง ริวอะไม่มีความ นึกออกเปล่า? ไอ้ริวจริง ๆ แล้วไม่มีความเป็นเวหาเลย อะฮะ ที่ นึกออกเปล่า? มันต้องจริต อา ความแบบ ๆ ๆ ๆ ความเยื้องย่างหความ น่อย ๆ อะความเยื้อง ไรอย่างงี้ ย่าง ความอะไรอย่าง ความเหย่อ อะไรเออย่างเงี้ย อ ๆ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  แล้ว แล้วก็เลยต้องใช้เวลากับอันเนี้ยประมาอณา หนึ่ง หาคาแรกเตอร์หน่อย ใช่ หาคาแรกเตอร์หน่อย ส่วนม่อนเนี่ยเป็นคนที่ ม่อนเป็นคนเป๊ะกับบท อืม่อนเป็นคนม เป๊ะกับบท อะไรอย่างเงี้ย ม่อน ริวเราไม่ค่อยมีเข้าไปเติม หมายถึงว่าจะมี อะไรอย่างเงี้ย อแต่ื2ม คนเนี้ยเป็นคนที่ เอ่อ เอ่อ คือเคมี 2 คนเนี้ยมันดีมาตั้งแต่ตอน That Summer เจ้แาล้ว ใชาย ช่ ที่เราเจ้าชาย ๆ ๆ ใช่ ๆ ๆ แล้วพอมาเจอ คือในเจ้าชายมันยังแบบรักกันตั้งแต่ต้น แต่อันนี้ยังมีแบบว่า เฮ้ย มาทะเลาะกัน พ่อแม่งอน อะไรอย่างอเงี้ย า ๆ ๆ มันก็แบบว่า ม่อนเองเป็นคนที่กังวลเรื่องการเล่นคอเมดี อ๋เพราะว่าเขาไม่ค่อยอ ได้เล่นคอเมดี เขาจะเล่นแบบดราม่าหรือตัวร้ายมา อะไรอย่างเงี้ย อือฮึ เขาก็จะต้องๆ หา เหมือน หาจุดที่กำลังพอดีของ เพื่อที่จะให้ไปกับริวได้อะ อะไรออืย่างเงี้ย ม คู่นี้อะเรา ตอน คือเคยบอกประเด็นนี้ไปว่า มันหมิ่นเหม่ เพราะว่าเราก็ไม่พร้อม เพราะ คืออยู่ดี ๆ เรามาเชียร์เมียน้อยอะ อา นึกออกเปล่า? อืม ๆ ๆ ๆ เข้าอใจ า นึกออกเปล่า? ๆ อา เหมือนแบบ มันก็มีบางคนที่ก็จะรู้สึกว่า ฉันทไม่ำใหไ้ม? อภัยเธอ อา ๆ ๆ อืม อะไรอา อย่างงั้นน่ะ ฉันไม่ให้อภัยเธอ อะไรอย่างเงี้ย อืแต่ก็ ม เพราะว่าตอนแรกมันมีทั้ง Draft 1 Draft 2 ที่ตอนแรกเวหาเขาไม่ได้ เขาไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นเมียน้อย หมายถึงว่าเขาไม่ได้รู้ว่าเขา เขาไม่รถููก้ คบซ้ออา น อะไรอย่าง ๆ ๆ ๆ อืม อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปรากฏว่าพอลองอันนั้นน่ะรู้สึกว่า ช่วงแรกมันไม่สนุก
มัน รู้สึ แล้ ก ว ว่า มัน กา ดู รปะ ไม่ ทะ จริ กั ง น อย่าง ของ เงี้ยอ๋อหมายถึง เอ ว่าเชิญตอน มัน ที่เล่ มัน นแบ กับ นสองคนระหว่างแบบว่านิววี่ ใช่ กับเวหากับคณิตมัน ใช่ ยังไม่แบบ อื มัน ม ไม่เฟียสใช่ไหมฮะ เอ ถ้า อ รู้มันจะเฟียสกว่า ใช่ อย่า มั ง น งี้ ไม่ เนาะ เฟียส เอ ใช่ อ ใช่ มัน มัน มั ไม่ น เป็นสงคราม จริ นาง งฟ้า แต่ก็อย่างที่คุณโจบอกเนาะมันต้องเหย่อเนาะถ้าอย่างนั้นนะคาแรคเตอร์ของเวหา เออ มัน มัน ต้ ต้ อ อง ง เหยื่อ เหย่ ซึ่ง อ อืม ซึ่งน้องมันกว่าจะหาทูนเจอก็ยากเหมื อื อนกัน เอ ม กว่าจะทู อื น ม จูนได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะเป็นแก้วเป็นแสงขนา ทำ ด ไม นี้ โอ้จริง มันมีแบบไอ้ริวมันมีแบบ ออ เขา ร่า เรียกว่า อะไรบางอย่างเนาะ ออ คาริ ร่า สมา ใช่ อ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  ร่า ร่า อะไรอย่างงี้ ออร่าอุ๊ย อื แต่ธีม ม เมียน้อยเมียหลวงเนี่ยชอบนะครับไหนละครไทยก็ชอบใช้ใช่ไหม จริง แต่ฟังใน เอ เมื่อ อ มีเพลงพี่ปานแล้วก็ต้องมีเพลงของปนัดดา เรืองวุฒิบ้าง ใช่ ชีวิตจริงอะ รู้ ใช่ เลยว่าปีน ใช่ ลึกแค่ไหน เออ ไม่ได้ มาแล้วคู่รอง เราจะไม่ยอมให้เพื่อนสาวเราด้อยค่า อืม เฮ้ย คือกระปุกโอกแบบชอบ มีก เรื่ ระ อง ปุ นี้ กลูก มา สาก คื ว อ โอ้ อืม เพื่อนสาวสายชงที่จริตเลิศ แล้วพอมายืนกับนิววี่คณิตก็เลิศแบบมันแบบจริตสาวมันแตกออกมาแบบพลั้งพลูแบบธรรมชาติมากทำยังไงมันออก เอ มาเป็นอ อ ย่างนี้ โจ อย่างที่บอก เอาจริงแล้วคือ ไอ้นิวมันมีของอยู่แล้ว มันมี อา ความสาวในตัว อา มีความสาวในตัว ๆ ๆ มีความสาวในตัว แล้วเจอคนที่มันสบายใจด้วยอย่าง อื กระปุก ม ที่ก อื ระปุก ม อะมันมีความเป็นเพื่อนกระเทย เออ ใช่ กระปุก โต มันมีความ มา เป็น และ เพื่อน ถู กระ ก เทย เลี้ อย ย ยู่ ง แล้ โด ว ยพี่กระเทยเนี่ย ผู้หญิงแบบเนี้ย กระปุกแล้วมันมาแบบอย่าง level นั้นแล้วอะ เออ มันก็เลยช่วยให้แบบ กระปุกเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรว่า คอเมดีดีมากอะ เอ เรารู้สึกว่า อ อยากให้ใช้กระปุกในแง่คอเมดี แล้วเป็นในอีก เขาเรียกอะไร มันจะมีช่วงหนึ่งกระปุกเนี่ยจะชอบโดนเป็นตัวร้าย ใช แต่ว่า ่ จริง ๆ แล้วอะ ๆ ๆ ใช่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วกระปุกมันแบบ จังหวะคอเมดี ดี ดี มา แล้ ก ว เนาะ ก็ แล้วเซนส์ของคอมเมดีดี เอ เนาะ ค อ ม คุณโจ คม อืม คม อืม แล้วก็เวลาเล่นนั้นเล่นไปทั้งตัว อา เล่นไป อืม เล่นไปทั้งตัว มั เล่นแบบ มัน เท เลย เตอ แบ ร์ บ เพลย์ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ? เป็นแบบว่านักแสดงเว ใช่ ที ใช อย่างงี้เลยเนาะ อืม ใช่ เรารู้สึกว่าเป็น ชอยซ์ ที่ถูกต้องมาก ๆ ในการ อื เลือกกระปุกมา ม คือตอนที่หาตัวเนี้ยแบบ ยังไงก็ต้องเป็นกระปุกอะ ยังไงก็ต้องเป็น ยังไงก็ เร ต้ ี อย ง ก เป็น ว่าก ระ แค ปุ ส ก แบ อะ บไม่แคส แคสแบบไม่ ใช่ แคส คือกระปุกเนี่ย เราฟันมาเลยต้องมาแคสเลยอะ อืม อืม เออ แล้วน้องน่ารัก ซึ เนาะ มัน ่ง เล่นกับคนนี้แล้วเป็นไงป๊อป? เอาจริงคือแบบ เราอะต้องลด level มันด้วยซ้ำบางอันคือแบบว่าเฮ้ยมัน อื หมายถึงว่า เฮ้ยมัน ม เมาท์กันเกินไปแล้วค่ะ เมาท์กันเกินไปแล้วค่ะ อ๋อ คือ อืม ไอ้นิวอะจะชอบแบบลงท้ายคำด้วยค่ะ หรือไม่ช่วงแรก ๆ เนี่ย อา ๆ ๆ ติดเรียกว่า นิวจะติดเรียกอีไพลิน อา อีไพลิน มันจะแบบติดเรียกว่าอีไพลินกับอีคณิต เออ ซึ่ง ๆ ปกติเรารู้สึกแบบเฮ้ยตัดคำว่า อีออก เอ เดี๋ยวมันจะเกินไปหน่ อ อย อืม แต่ว่า อื EP ม ล่าสุดอะกูปล่อยแล้ว EP ล่าสุดไม่เรียกแล้ว อืม อีไพลิน เออ แต่ว่า แต่มันส อา นรมุ ณ์เพื่อนสา กอ ว ะ มันต้องมี มันต้อง มัน มี ต้องมี บ้า จิตเป็น ง อย่าง มั งี้ นต้อง บ้า มี ง บ้าง มันต้องมี มันไม่ บ้า ใช่ ง มี อา บ้ ร าง มณ์เพื่ นะ อน เขา สา เรียก ว ว่าอะไร เออ มันเป็นธรรมชาติเนาะของเลเว ถู ล ก ที่ ต้ มั อน ง ส ถู นิ ก ท ต้อง อะ เออ โอ้ เอ อืม ใช่ สนุก ใช่ ชูรสมาก แบบ ร โอ๊ย ส เว ชู ลาร ส 2 จ ค ริ น ง นี้อยู่ด้วยกันแล้วแบบ โอ๊ย สนุ อืม ก แล้วไม่ต้องห่วงเลย คิด ว่า เลยว่า แบบว่ามีแบบ role model มาไหมว่าแบบ ขอแบบกระปุกฟีลนี้นะ แบบคนนี้นะแต่คือแสดงไม่ต้อง เพราะว่าเป็นกระปุกมาเล ไม่ ย เลย เขาเป็นกระปุก คือกระปุกถ้าสนิทกับใครแล้วมัน อืมันเป็นอม ย่างงี้ล่ะ ใช่ อืม อืม น่ารักจริง น่า เรา รัก รู้สึก จ เล ริ ย ง ว่ากับน้องกระปุกนี่แบบว่าเป็นเพื่อนแบบที่เราไม่จำเป็นต้องพูดให้จบประโยคอะ เขาอา รู้ทันทีว่าเราต้องการสื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ย แบบเขาเล่ ใช นเข้าขา ่ กันกับนิววี่มาก อืม เออ ใช่ ๆ มันดึงให้ไอ้นิวมันสบายตัว ใช่ อืม ๆ คือเห็นหน้ากระปุกอะ รับรองได้ว่าต้องหัวเราะ เอ เออ อ ไม่ แล้ อื วพอ ม เล่นกันพริ้วแบบนี้ทำให้เราเชื่อในคาแรกเตอร์ของ 2 ตัวเนี้ยมากขึ้นด้วย ใช โดยเฉพาะตั อื ว ม คณิต ใช น่ะ แบ่ บเชื่อในความจริตสาวของเขาเลย เพราะว่าอืเวลาอยู่กับม เพื่อนแล้วเขาเป็นแบบนี้ มันดูมีชีวิตขึ้นมาเลยอะ ใช อืม ่ ๆ อเพืราะว่าม เวลาเขาอยู่กับเพื่อน กับเวลาเขาอยู่กับ คนละ โต แอ โต้ ก เขา นะ ก็คนละโหมดกัน อืม อืม ใช่ อื อื ม ม อืม คือ น่ารั คื ก อจริตอย่างงี้ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนแบบพับเพียบเรียบร้อย มันก็ดูจะไม่เข้ากันน่ะ ไม มั่ น จริง มันเห ใช มือน่  กับสีไม่เสมอกันน่ะ มั อื นไม่ ม จริง อื มันดู เอ ไม่จริง มันดูไม่จริง มันดูไม่จริง โอเค ปา
เราไปข้อต่อไปกันเถอะคุณชีกระปุกแบบเป็นลูกสาวเราไปแล้ว อ่า น อืม นำโด่งเรื่องคอมเมดี้ไป ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ความคอมเมดี้นะมันก็ อืม งานโคโจโจ้ผมก็ดูมาหลายเรื่องแล้วตั้งแต่ AOK Bangkok อะไรอย่างเงี้ย TVB Free ซึ่งไม่รู้ อืม โดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยโอลิเฟนก็ดู มันจะมีประเด็นที่สอดแทรกอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยมันสะท้อนอะไรบางอย่าง ตัวละครที่น่าจะเรียลเราพูดกันเสมอตอนที่เรา react เราจะบอกว่าตัวละครของคุณโจโจ้น่ะมักจะเป็นคนที่เราพบเจอในชีวิตประจำวัน เป็นเพื่อนของเรา เราเห็นตัวตนของเรา มันสะท้อน เพราะหลาย ๆ เรื่องเนี่ยในซีรีส์วายบางทีแล้ว LGBTQ เนี่ยมองไม่เห็นตัวเอง อืม สนุกนะ แต่มองไม่เห็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม พอมันมองเห็นตัวเองเนี่ย มันก็รู้สึกว่าเรามีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นในความเป็นผู้กำกับเนี่ย มันต้องมี director's message อยู่แล้วตอนนี้ อืม คุณโจโจ้ต้องการจะสะท้อนอะไรลองเลือกมาสักซีนนะครับที่อยากจะเสนอ อยากจะสะท้อนหรืออยากจะพูดอะไรบ้าง message คุณโจโจ้เนี่ย ผมว่าจริงๆเรื่องเมสเซจเรื่องนี้จริงๆมันซิมเปิลเลยซิมเปิลในแง่ของเรื่องเรื่องชีวิตคู่มากกว่า โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังนะ อืมอื ผม มว่าเรื่องความต่างของของคู่รักของการคบกันเนี่ย จริงๆแล้ว ชีวิตไลฟ์สไตล์ฐานะการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย มันสำคัญนะเว้ย มันสำคัญมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเทพนิยายที่จะมารักกันได้โดยไม่มีอุปสรรค ดอกฟ้าเหมาวาดไม่มีบุป ใช่ สรรค ดอก เล ฟ้าเหมาวาด ย กัด แต่ว่า กัดก้อนเกลือกินอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะว่าสุดท้ายจริงๆแล้ว มันต้องเกิดการคุยกัน ปรับกัน อืม มันมีอุปสรรคอย่างแน่นอนที่มันจะเจอว่าเราไม่เหมือนกัน แล้วแต่เรายังจะเชื่อใจในกันและกัน เรายังรักกันที่จะสู้มันไปหรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เราเองก็เคยเจอว่าเราแบบเรากับแฟนชีวิตต่างกันจังเลย อาจจะไม่ได้ถึงแบบเลเวลในแง่ที่ว่าโอ๊ยตายแล้วเธอรวยฉันจนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าสุดท้ายมันให้เมสเสจกับคนดูได้ว่ามันต้องงานที่จะเกิดการสื่อสารกัน คุยกัน เชื่อใจในกันและกันที่จะฝ่าฟันไปได้อะไรอย่างมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราเป็นคนโรแมนติกนะเราเป็นคนโรแมนติกถึงว่าก่อนหน้านี้ซีรีส์เราแหละเราจะทำแต่เรื่องท็อกซิกเลยนะแต่จริงๆแล้วเราเป็นคนที่อะไรเพอร์เจอร์ประมาณหนึ่งเป็นคนโรแมนติกคอมเมดี้อ่ะ โรแมน เป็น ติ คนโร ก แมนติกคอมเมดี้อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าจริงๆแล้วอีคณิตเนี่ยมีความเป็นบริดเจตโจน บริดเจตโจนส์ มีความเป็นบริดเจตโจนประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไอมีความเห็นไหมเป็นฉากนั่งร้องเพลงนั่งร้องเพลงหน้าทีวีทำเล่นมิวสิกวิดีโออะไรอย่างเงี้ย ตอนอกหัก ใช่ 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 Girlfriend ใช่ใช่ ห้องเล็กๆอะไรเงี้ย Bridget Jones อะไรเงี้ย เละๆ ใช่ อย่างเงี้ ใช่ ย ใช่ใช่ ว่าชีวิตกับเหรอฮะมันเป็นแบบว่า message แบบนั่นนี่ director message เนาะอยากเรื่องแบบอย่างบอกเรื่องราวของชีวิตคู่เนาะความแตกต่างอะไร แต่ เงี้ อี ย กเมสเซจหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะ คือมาจากเจ๊ไผ่ชื่อเจ๊ไผ่ใช่ไหม เจโซ่ เจโซ่ แต่ละ งาน แต่ง ที่ ชื่อ เจ๊บอกว่า เรื่อง ฉันขออย่างเดียวอะถ้าเกิดติดต่อฉันไม่ได้แกมาดูฉันที่ห้องด้วยนะ คนละวัสดุเลย มันเร็วมากสำหรับคนที่แบบอยู่ในวัยนั้นเราอโลนนะ ไม่อยากตายอโลนนะอันเนี้ยแบบจังเลยอะโจโจ้รู้สึกว่าเฮ้ยมันสะท้อนหลายๆค เสีย น ดายใช่เสียดายจริงๆเสียดายหลายพล็อตในในตัวบทที่มันไม่ได้ขยาย เพราะว่าเวลาการถ่ายทำ1 2แล้วเราแบบตัดอย่างมีเรื่องจริงๆเรื่องของเจโซ่เนี่ยมันถูกขยายเรื่องแบบเฮ้ยกลัวการตายคนเดียวหรืออะไรตอนแรกก็มีฉากที่มันเยอะกว่านั้น หรือการที่หรือตอนแรกของตุ้ยคาแรคเตอร์ตุ้ยเบียร์ก็จะมีเส้นเรื่องของการฝ่าฝันไปเป็นนักร้องมีเส้นแบบฝ่าฝันเป็นนักร้องหรือเรื่องของน้องสาวที่มีแฟนพี่หวงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะใช่ แต่ว่าเราต้องเลือกเนาะเราต้องเลือก
อืม จริงๆโอ้โหคือตามจริงๆแล้วเวลาเราทำซีรีส์นะมันจะถูกกำหนดมาแค่ เราต้องท เมน ำซี พล็อ รี ต ส์ส่ง45 นาที อ่า อืม 45 นาที ถ้ามากกว่านั้นได้ แต่ว่าจริงๆเขาก็จะอย่างคอมเมดี้อ่ะส่วนใหญ่เราจะมองว่าสักประมาณ50 นาทีกำลังดี ไม่งั้น กำ มั ลั น ง จะ ส ยาว นุก เกิน ไม่ ไป ย้วย ไม่ย้วย อืม ไม่ย้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม ทีนี้ก็เลยแบบ มันต้องตัดอะไรบางอย่างไปที่แบบ เสียดายเยอะเหมือนกันเสียดายเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามีคิวเยอะกว่านี้ก็จะสามารถที่จะข ทำให้ ยาย มัน อะไรบางอย่างได้เยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วว่า มันก็มีพื้นที่คือเรื่องเนี้ย ความยากอย่างหนึ่งคือตอนช่วงแรกๆมันจะทำยังไงให้คนดูไม่มองว่า คือมันเป็นซีรีส์วายนะเพราะฉะนั้นเรายังต้องเห็นเคมีของโตโต้กับคณิตแต่จะทำยังไงให้โตโต้เนี่ย เข้าไปแล้วมันดูไม่ล้ำเส้นกลายเป็นชู อืม เนื่องจากว่า อืม ต้องทำให้คนดู aware อยู่เสมอว่า aware อยู่เสมอว่าคณิตมันไม่ได้มีใจให้โตโต้เลยนะ อืม มันไม่ได้หวั่นไหวเลยนะใน1-2 EP แรก อืม หรือแม้แต่ช่วง3อะ อืม มันยังไม่ได้หวั่นไหวอะไรเลย อืม จนช่วงหลังและที่เริ่มมาปลอบใจเริ่มพาไปเที่ยวเริ่มอะไรมันถึงเริ่มเห็นมองเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นการคบชู้สู่ชายทัน จริ ที งจริง ทุกคน จริง ก็จะ จริง เดี๋ยวสิไม่ใช่ว่าอีกคนนึงเขามีชู้แล้วมึงจะทำอย่างนั้น จะ ได้ มีด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่เรื่อง ใช่ เนาะ ใช่ก็มีเขามีบทเพราะมันมี ใช่ บทของ ใช่ ที่โอบ ใช่ พูดเหมือนกันนะที่ ใช่ พี่ร้อนพูดแต่ว่าก็มันก็เจ้ากันแล้วนี่ เออ ก็คนนี้ เออ น้องนิดเองก็คบชู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่มัน ใช่ใช่ คุณโจโจ้สรุปว่ากี่ EP ครับ ทั้งที่คณิตไม่ได้คบชู้เลย สรุป 10 EP เหรอเหลือแค่ 10 2เองเหรอ 10 โอ้ตายแล้ว ใช่ ผ่านมาแล้ว 8เหลืออีก 2เองเหรอเนี่ย ใช่เดี๋ยวนี้โมเดลมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อืม ส่วนใหญ่นะ แล้ว โอ้โห คุณโจมีซีนที่ชอบที่สุดไหมครับเป็น EP ก็ได้ อย่าเป็น EP ที่ชอบที่สุด อ๋อ หรือว่าเป็น ถ้าเป็น ซีน EP ที่ ชอบ ชอบออกไปยังออนแอ เอา ร์ ไปแล้ว ยัง ไปแล้ว ออกไปแล้ว เอาจริง ฮะ ถ้าชอบนะ ชอบทุกซีนที่รถไฟราง ว้าย ใช่เอาจริงตอนแรกอ่ะจริงๆตอนแรกอ่ะมันจะต้องเป็นตึกร้าง แล้วก็พอดีไปเจอสถานที่นี้ที่หน้าสถานีบางซื่อแล้วก็เลยชอบ ไม่ค่อยมีคนไปถ่ายก็เลยแบบอยากไปถ่ายตรงนั้นแล้วบทแรกไอ้นี่ด้วยแทนที่จะเป็นคนท้องอะที่ไปช่วยคนท้อง ที่ ครับ ตอนแรกเขาต้องไปเจอศพคนจร อืม แต่ หนักไป หนักไปบวกกับว่าพอไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์กู้ภัยมาแล้วเขาก็บอกว่าถามเขาเรื่องเคสที่เขาประทับใจมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังเรื่องคลอดลูกในแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาทำเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆชอบฉากที่สถานีรถไฟทั้ง2 ฉากทั้งฉากที่พามาระบายอารมณ์แล้วนั่งปลอบใจ แล้วก็มาสารภาพแฟน ฉากที่มาขอเป็นแฟน เอ้ยน่ารัก เพราะว่ามันเป็นฉากยาวๆที่บทยาวมาก แต่เตกับนิวเอาอยู่มากๆ แล้วก็เคมีมันแบบ มันน่ารักอ่ะมันน่ารักมากขนาดว่าเรารู้จักไปแล้วทุกครั้งที่เรานั่งดูมันแล้วเรายังเขินได้อยู่ เรายังเขินได้อยู่ ใช่ แล้วแบบ น่ารักอะทำให้พุ่งกับเขินได้อยู่เนี่ยเนาะน่ารัก ใช่ อะ แล้วมันก็แบบ วิธีการพูดตอนฉากขอเป็นแฟนเรารู้สึกว่ามันง่ายจังมันไม่ได้ มันไม่ได้พิเศษอะไรมากมายว่าเฮ้ยขอเป็นแฟนกันดิปึ๊บอะไรอย่างเงี้ยแล้วเคมีวิธีการเล่นอะไรต่างๆมันดีมากแล้วยิ่งไอฉากขอเป็นแฟนนี่เป็นฉากที่ เป็นหนึ่งฉากที่แบบเวลาจะหมดแล้วเนลมิตให้พี่หน่อยพี่ได้แค่ไม่กี่เทคแล้วน้องมันเล่นบทยาว2 หน้ากว่าได้แบบ แทบจะไม่เทคเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แล้ววันนั้นคือเป็นวันที่แบบ เราทำกันบ้านกันมาดีมาก โอ้เป็นวันที่แบบมีไอ้เต้ก็ไม่สบายฝุ่นก็เยอะเป็นฟันที่แบบ ฝุ่นเต็มเมืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันโรแมนติกมาก ชอบช่วงจังหวะนั้นแหละ จริงๆแบบไม่น่าเชื่อรถไฟรางมันดูโรแมนติกจริงเพราะมันเห็นฟ้าเปิดแบบมัน อืม คือมันดูอบอุ้ม ใช่ แบบ
ในที่แบบทั้งโลกมีแค่เรากับเธอมีฉันสองคน ใช่ อะไรอย่างเงี้ยดี เออ อ่ะซีนสวย เนาะ มากอ่ะ อ่า ซีนสวยซีนสวยดนตรีก็เพราะนะเพลงเพราะมากตอนที่ประกอบในฉากนั้นน่ะ อ่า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  เพลงดีทุกซีนเลย เพลงดิวซีน ดี ใช่บอกว่าคุณโจโจ้มีเทสในการฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย ขอบ เท คุ ส ณ ดี ครับขอบ ดี คุณครับ อันนี้ มี ครับ ซีนหนึ่งที่ชอบแต่ไม่ได้ อันเนี้ยไม่คือมีวันหนึ่งที่เราติดธุระแล้วมันเป็นซีนที่เป็นวันที่เหลืออยู่ประมาณ3-4 ซีนที่ต้องถ่าย ก็เลยต้องเอาไปรวมไว้กับวันถ่ายทันทีแล้วเราติดธุระเราไปไม่ได้ ทีนี้คนที่ช่วยมากำกับเราคือนิว อ่าฮะ นิวผู้กำกับโอลิเฟน2แล้วก็เป็ ครั น บ acting coach ของเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็เลยไปกำกับให้ ก็คือฉากที่คณิตมันมาร้องไห้หลังจากที่มันแฉเสร็จ อ่าฮะ หลังจากที่มันแฉไอ้ไลออนเสร็จ อ่า แล้วมานั่งร้องไห้ที่ลานจอดรถที่ดาดฟ้า อ่า ซึ่งเพราะว่าเราทีทุกอย่างเป็นคอมเมดี้มาตลอด อ่า แล้วเป็นฉากนี้เป็นครั้งเดียวที่ตัวละครมันแบบร้องไห้แล้วก็ปลอบใจตอนเรามาตัดเราเป็นคนตัดเรารู้สึกว่าอุ้ยตายละนิวมันเล่นดีจังวะ คือแบบมันเชื่อเพราะว่าวันนั้นพอถ่ายเสร็จเราก็โทรหานิวเลยว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างเพราะว่าคือเรื่องนี้จริงๆมันไม่ค่อยมีร้องไห้ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยว่ะไอ้นิวพูดคำแรกเลยเฮ้ยไอ้นิวมันเอาอ่ะมันร้องไห้มันร้องจริงทุกเทคเลยว่ะใช่แล้วก็แบบเพราะเราดูแล้วเราก็แบบอินไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยดีมาก ดี ครับ ดีครับเห็นแล้วชื่นใจ ใช่ บางทีคบกันไม่เท่าไหร่ก็ร้องไห้แล้วนี่เป็น4 ปีในความสัมพันธ์นั้นนะแบบเข้าใจเลยว่า ใช่เพราะเรา มันมีความสมเหตุสมผลนะเพราะตอนนั้นเราว่าคนดูคิดว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้มันแบบมึงไม่โกรธขนาดนั้นเลยมึงไม่เสียใจอะไรเลยทุกส่วนมันค่อยมาทีเดียวอะไร เมื่อกี้ที่ปอนถามว่าซีนที่ชอบไปแล้วคราวนี้ผมถามเนี่ยของผมเนี่ยเป็นซีนที่สำคัญซีนที่คุณโจโจ้คิดว่ามันสำคัญที่สุดกับเรื่องนี้มันไม่ได้ขาดไม่ได้เลย คือซีนอะไรออกไปหรือยังครับจริงๆมันก็ออกไปแล้วนะจริงๆซีนที่ชอบ มันเป็นซีนสำคัญก็คือซีนที่เขาเขาเป็นแฟน เป็น กั ซี น นที่ชอบแต่ไม่ใช่คำว่าเดี๋ยวนะซีนสำคัญกับซีนที่ชอบกำลังหาความต่างใช่ไหมสมมติว่าบอกว่าบรรยากาศของการถ่ายเป็นเส้นเรื่องเป็นแบบว่าเป็นตัวที่จะไปบิดเส้นเรื่องเปลี่ยนเส้นเรื่องได้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นตัวที่คลิกอะไรอย่างเงี้ยนี่ชอบฉากที่เขาได้กันนี่ชอบเส้นนั้นตอนที่เขาได้กันหลังจากประชดที่เหมือนจะประชดอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งคือรู้สึกว่าอันนั้นเป็นตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนมวลเขาเหมือนกันฉากพวกลิงของเขาแล้วก็อันนั้นมันมีหลายอารมณ์มันมีตั้งแต่เศร้าประชดแล้วค่อยกลับมาเศร้าในขณะที่อารมณ์ของโตโต้ก็เหมือนกันก็คือปลอบเขารู้สึกถูกเขาดูถูกจะไปแล้วกลับมาอ่อนโยนอะไรอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าฉากนี้เนี่ย2 คนมันทำได้ดีมากแต่มันสำคัญจริงเนาะไม่งั้นคือมันไม่เกิดเนาะไม่งั้นคือไม่เกิดเนาะมันคือช่วงพลิกจากคนยังไม่รักกันมารักกันอะไรประมาณนี้นะมาตายแล้วฉันก็รู้สึกกับเขาด้วยหรอเนี่ยจริงอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่นี่คนหนึ่งเขาโกรธดีฟมากๆแล้วแบบอย่างโตโต้ใช่ไหมหลังจากเหมือนกับว่าโตโต้ได้เสียตัวให้เขาแล้วยิ่งเข้าไปใหญ่เลยแต่คนหนึ่งเขายังไม่ถึงขั้นนั้นไงเขายังไม่ถึงขั้นนั้นหรอคือตื่นมาโตโต้ต้องนอนห่มคุมโปงผ้าแล้วก็ซิกใช่ไหมแล้วก็นิวก็สูบบุหรี่ไปเตียงใช่ต้องตอนแรกก็เป็นอย่างนั้นประมาณอย่างนั้นนะน่ารักเองเป็นของข้าแล้วว่ะอย่างเงี้ยเลิศเห็นก็จริงเนาะเป็นสิ่งที่สำคัญขอเจาะอย่างนี้บ้างดีกว่าความเป็นคอมเมดี้มันดูง่ายแต่มันทำยากเราเชื่อว่าไม่ว่าจะถ่ายทำก็ดีจะตัดต่อก็ดีมันต้องมีไม่ได้ดั่งใจบ้างล่ะมันมีซีนไหนที่แบบเห็นแล้วอยากซ่อมไหมคะอยากซ่อมเหรออยากซ่อมทั้งเรื่องเดี๋ยวแป๊บนึงนะอยากซ่อมอีกเหรอเลยจ๊อบขนาดนี้แล้วนะคือในสุดท้ายเองไม่พอใจตัวเองแหละแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็มีทั้ง
เดี๋ยวนะกำลังคิดอยู่ว่าซีนไหนบ้างเพราะมันมีซีนที่ถ่ายซ่อมด้วยแล้วด้วยนะ อ๋อ ซีนอย่าง อืม อย่างซีนที่ถ่ายซ่อมแล้วก็คือซีนที่หลังจากซีนที่มานั่งคุยกัน หลังจากโดนพ่อดุอะซีนซีนประมาณ EP 7มั้งซีนประ โด มาณ น EP พ่อ 7 ดุ เหมือนกับพ่อจับ ที่ ได้ เออ ใช่ไหมคะ พ่อ ใช่ จับได้ ใช่แล้วมัน เออ แล้วมันมาปรึกษากันที่ระเบียง อ่า อืม เออ อุ้ย นั่น อุ้ย น่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนั้นดีเนาะ อืม อ๋อนั่นคือซ่อมมาแล้วเหรอฮะ ซ่อมแล้วนั่นถ่าย อ่ ซ่อมกันค า รับ ทำไมถึงซ่อมอะคะ เหมือน จริง ๆ แล้ว แค่รู้สึกว่าอารมณ์มันยังพาไปไม่ถึง ในตอนที่วันแรกที่ถ่ายมันรีบแล้วมันได้แค่คัดเดียว อ๋อ มันได้แค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยแล้วพอครั้งที่สองยิ่งพอน้องไปได้ไปเจอได้ไปผ่านอะไรมาเยอะๆแล้วมันก็เลยเข้าใจในตัวเขามากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมเดี๋ยวนะกำลังคิดอยู่ว่าฉากซ่อมฉากไหนเพราะว่าถ้าฉากพวกฉากอิโมชันแนลอ่ะมันค่อนข้างทำได้ดี อืม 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 หรืออาจจะเป็นซ่อมแบบในเรื่องเทคนิคก็ได้นะคะ มุมกล้อง อืม มุมกล้องการตั เรา ด ว่า ต่ออะไรก็ เรา ได้ ว่า นะ มีเอางี้ขอเอาฉากที่ไม่ได้ถ่ายแล้วรู้สึกว่าเสียดาย อ่า ได้ไหม ได้ เออ ได้ครับ ได้ ที่ทะเล ชอบ จริง ๆ แล้ว เขาต้องมีพักกลางคืน มีโมเมนต์กันมากกว่านั้น มี อ๋อ เลิฟซีน อ๋อ มีอะไรกันมากกว่านั้น แต่เวลาไม่ได้จำเป็นต้องตัด อะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าต้องตัดช็อตเท่นทะเลลงไป เพราะเราเห็นทะเลแวบเดียวเนาะ แต่ตอนนั้นก็คิดว่าแค่แบบ ไม่ได้ให้มันเน้นว่า คือปกติเวลาซีรีส์วายมันต้องไปทะเลกันเพื่อแบบา ปลดปล่อ เค ย ลียร์ใจ อ่า อะไรอย่างนั้นนะ อ่า แต่อันนี้เราแค่มองว่าเฮ้ยมันเป็นกิจกรรมคนรักกัน อืม แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว พอหลังจากมันเล่นน้ำมันเสร็จ มันจะมีกลางคืนมาทำอาหารกัน อ่าฮะ มาทำอาหารกันอีกคนหนึ่งเหยียบเปลือกหอยอีกคนแล้วก็อีกคนเลยก็มาทำแผลให้ อ่า แล้วก็นอนคุยกันเรื่องอนาคตกันที่บังกะโลได้กัน อ่า ว่าจะเลิกอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะเสียดาย อ่า ว่ามันไม่มีเวลาได้ถ่ายอะไรอย่างนี้ อืม แล้วก็จำเป็นอ่ะ แต่ละวันต้องแบบโอเค ฉันต้องตัดใจแล้วฉันต้องตัดใจ เอาคือแต่ละวันมันต้องแบบ ไม่ได้เวลาไม่พอต้องตัดใจอะไรอย่างนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะจริงๆมี แต่ถ้า ส้ม แต่ถ้ามีอันนั้นมันก็จะช่วยขยายความสัมพันธ์ได้ ใช่ เยอะเหมือนกัน ขยายความ นะค สั รั ม บ พันธ์ได้ ใช่ ได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ซีนทะเลวันนั้นก็ดีมากเลยนะคุณโจ ใช่ มัน เฮ้ ไม่ ย ต้องอะไร ดี เยอะเลยนะ มันดีมากเลยนะ จริงๆความเซอร์ไพรส์เพราะว่าถ้าถามว่าอยากซ่อมคืออยากซ่อมมันนั้นแหละเพราะรู้สึกว่าวันนั้นน่ะ มันต้องทำงานแข่งกับแสง อ่า ฉากที่เดินคุยกัน อืม แต่ปรากฏว่าเฮ้ยหลายคนชอบเพราะว่า มันดูไม่มีอะไรเลย แต่ว่าจริงๆแล้วนี่คือ มันคุยกันแบบธรรมชาติมาก มันโคตรจริงเลยอ่ะ อืม มันแบบคุยกันเพลินๆอะไรเงี้ย แล้วแบบสองคนนี้มันเล่นแล้วมันเข้าขากัน จริง อืม แต่เข้าใจได้ไอ้ที่ตัดออกถ้ามีก็จะช่ ใช่ ครับ ำเป็น ใช่ เสียดายมันจะฉ่ำมันจะแบบเสียดาย เพิ่มความใจฟูขึ้นมา10 ระดับ ถ้ามี ถูกต้อง อืม ถูกต้อง อืม อิจฉาเต อิจฉาเตได้ไหมคะเออ ไม่ได้งั้นก็อิจฉานิวยี่ด้วย แล้วพี่ก็อิจฉาเยอะกว่าเพราะพี่อิจฉามอนด้วย เออ มันก็ใช่น่ารักมากนะทุกคู่เลยอะน่ารักมากเลยอย่างเงี้ยแล้วโหยแล้วมีผงชูรสอย่างกระปุกเข้าไปยิ่งแบบแซ่บนัวมากสนุกมากคุณโจโจ้แล้วผลงานต่อไปล่ะครับคุณโจโจ้กำลังทำเรื่องใดหรือว่า ตอน แน นี้ วไหน ก็ บอกได้เลยไหม กำลังก็ต้องทุกคนรอดูป้องปืนอยู่นะครับ อ่า ความคุ้มครองของป้องปืน อ่า อันนี้ก็กำลังปั่นบทกันอยู่ แล้วก็เตรียมงาน pre production กันอยู่ พี่โพ เจอทีมงานกันไปแล้วอะไรอย่างนี้ อ่า อันนี้ก็ยังเป็นโรแมนติกคอมเมดี้นะ แต่จะไม่เลเวลหนักเท่ากับหมาเห่าเครื่องบิน คือไม่ อันนี้ ไม่ไปคอมเมดี้ขนาดนั้น มันก็จะประมาณ hard killer อ่า จะเป็นประมาณ hard killer ที่มีแบ็กกราวด์ ดราม่าด้วย แบ็กกราวด์อยู่กับวงดนตรีลูกทุ่ง
อ่าอือุ้ยมต้องสนุกแน่อุ๊ยเลยคุณโจโจ้เก๋เอออะไรอย่างเออเงี้ยแล้วเราจะเจอคุณโจโจ้ในวงไหม ไม่แน่ไม่ จะแน่มีเลือกจะมีการแบบว่าเฮ้ยอย่างนี้ขึ้นมามาคุณโจโจ้ยังไม่ลรู้เหมือนกันองดูไหมไปถางลองดูไหมไปถางเครื่องไหมไปถางเครื่องไหม เออไม่ได้นะคุณออฟฟี่เขาเล่นออกทุกเรื่องที่อ๋อเขาเล่นในที่เราคุณโจโจ้กำกับนะเออเราก็ตอนแรกต้องเปิดตัวตอนแรกแบบใหญ่ๆไปเลย อืมใช่ตอนแรกพยายามที่จะหาบทลงในหมาเครื่องบินก็หาไม่ได้ไม่รู้ตัวเองไม่ได้ไปเล่นไม่ได้ไปเล่นไม่เป็นไรคุณโจโจ้เดี๋อ๋อยวขนึกอไปดูออกแล้วอืมนึกออกแล้วว่าอยากจะแก้อะไรอ่าอืมงานวัดงานวัดจริงๆแล้วตอนแรกอ่ะโอ้ยมันใหญ่กว่านี้มากมันใหญ่กว่านี้มากมันจะมีฉากอืมอร่อยมันจะมีฉากหนุ่มน้อยตกน้อุ้ยอืมำมันจะมีฉากไปไปคือตอนแรกไอ้ที่ตอนแรกมีเรื่องกันที่รถบัมป์ใช่ปะใช่ใช่ใช่ที่แล้วตอนรถบัมป์ตามอืมบทอ่ะมันต้องมีเรื่องที่วงดนตรีลูกทุ่งอ่าที่ไปเต้นโอ้โหวงไปเต้นใหญ่เลยนะซีนบิ๊กซีนเลยใช่นะใช่แล้วทุกอย่างมันต้องแบบถูกลดสเกลลงอะไรอย่างเงี้ยหอ่รือาจริงๆแล้วมันจะเป็นงานใหญ่ที่ไพลินก็พาแฟนมาเอาไพมาปาลินก็พากันหลายคู่แฟนมาอย่างงี้มีคู่ไพลินแล้วก็มีคู่น้องสาวกับ อ๋อน้องสาวกับน้องสาวกับแฟนน้องสาวกับแฟมาคบนกันอือะไรอย่างนั้นจริงๆมแล้วก็มันจะแบบวุ่นวายกว่านี้เยอะโมโซโตเหล่งกว่านี้อ่าใช่ใหญ่กว่าแล้วนี้อ่า แล้วแบบแล้วเราก็เอจะได้อเห็นเต้นลูกทุ่ง เออะไรอย่างอนั้นเต้นหน้าห้านเต้นหน้าห้านโอ้ยฉัอืมนต้องฉัใช่นฉันนึกภาพอย่างนี้ออกอ่ะเอไม่ออกอวะเออเออเขินวะตลกอ่ะแค่คิดก็ตลกแล้วแต่แบบอืเอแต่มแค่นี้ก็ผมว่าด้วยความที่มันมีข้อจำกัดเนอะแค่นี้แล้วมันยังอืมสามารถแบบเอาตัวละครอยู่ได้แล้วก็เส้นเรื่องแบบว่าโอ้โหอืมชนะใจคนดูไปหมดคุณโจโจ้ดีครับถ้าเกิดไม่ได้ฟังว่าขาดอะไรไปอ่ะเราคิดว่ามันก็สมบูรณ์แล้วนะสมบูรณ์เนาะสมอืมบูรณ์เนาะใช่แต่ใช่แต่สำหรับคนทำก็แค่รู้สึกแหละว่าแบบมันมันได้อีกอะไรเงี้เออยเราก็ อืขอบิ๊กซีน มสัก hard หน่อ on ยสิ myself เงี้ยอะไรอย่างนั้นไม่เป็นไรครับแล้วแต่เดี๋ยววงดนตรีของเราต้องมาเยอะแล้วแหละในเรื่องเอต่อไปใช่อไหมอ่าอ่าแต่ปล่อยทีเดียวแน่นอน เรื่องถัดไปค่ะ เรื่อง แต่เราเรื่องถัดไปขาดรับรองว่าได้เห็นจิมมี่ซีในคือวิคุยกันกับพี่ออฟแล้วว่าเรื่องนี้ดุกซีซีไม่ต้องร้องไห้แล้วลูกซีแม่งแบบอืมจริงคือปะเออคือก็คงจะมีบ้างแต่ว่าน่าเห็นไหมอืมไม่น้ำตาตกไม่มาสองเรื่องแล้วไม่ซีแม่ฉ่ำขงแบบนาดนั้นไม่น้ำตาตกมาทั้งรักทวายไลท์ทั้งถูกอ่าถูกทำนายไทยทัพมาแล้อืวไงเออเออร้องไห้อย่างเดียวเลยอะไรเป็นเงี้ยดันโศนี่แบบกอะไรอย่างนี้ใช่นี่แบบจิมมี่ส่งวิดีโอซ้อมคิวบูมาให้ดูทุกวัน อุ้ยไม่ทุกอืวันหรอกส่งมาให้มดูบ่อยๆดูตลอดเนี่ยเขาต้องตไปลอดอืมเขาต้องไปซ้อมคิวบูอ่ะช่วงนี้อ่ะครับเขาต้องเทรนอ่ะเขาโอ้โหฟิตมากส่วนอุ้ยนิวส่วนไอน้องซีซีก็ไปซ้อมร้องเพลงมาเราก็ลิสต์เพลงไปให้ระหว่างที่แบบรอบทก็ซีก็เราลิสต์เพลงว่าเฮ้ยมีเพลงอะไรเพลงนี้บ้างที่อยากที่ต้องร้องอะไรอย่างเล็งเงี้ยๆไว้อย่างงี้ใช่ไหมในเขาก็บทอืมไปซ้อมร้องมาก่อนอืมบทใกล้เสร็จยังครับคุณโจโจก็ประมาณ60-70%ละอ่อ๋อาโอเคแล้วอุ้ยอืมแต่ถ้าจบจริงๆแล้วจะออนเมื่อไหร่คะอุ้ยแรงเฮ้ยอันมากนี้บอกไม่ได้อันนี้บเอออกไม่ได้อันนี้ห้ามไปใช่ไหมบอกได้นะใช่ไหมต่เอออให้ได้แต่ที่บอกได้อันนี้บคืออกไม่ได้จะได้ที่ตั้งที่เราลืตารอ ม ที่เราลืมอย่างหนึ่งเราลืมอย่างหนึ่งคนสำคัญด้วยอะไรอย่างเงี้ยคุณชายโอบคุณพี่ไลอุ้ยออนแต่แล้วสุดหล่ออ๋ออะไรอย่างเงี้ยอุ้ยลืมพูดโอบแบบโอ้โหแบบเลือกโอบมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอบหล่อมากมากมากจนโอบหล่อเชื่อเลยว่ามาก คือก็มีคจนเชื่อว่าอมเมนต์ช่วงแย่งบอกว่าอ่ะอะไรอืมรู้ป่ะคอมเมนต์จากลูกบ้านบอกว่าถ้าโอบจะหล่อขนาดนี้ฉันก็จะคืนดีด้วยจะมีอารมณ์ว่าเธอจะนอกใจเอฉันฉันก็อยอมอะไรอย่างแรเงี้ยงใช่มาก ใช่คือโอบใช่เป็นโจทย์ที่พอเข้ามาแล้วรู้สึกว่าโอเคถ้าคนนี้มันมาหลอกฉันนะฉันจะไม่เกลียดมัน100%อุ้ยแรงมากฉันยังจะแบบอ่าฉันอ่าฉันฉันฉันจะแบบรู้สึกว่ามีความอยู่ในใจอะว่าหรือว่ากูให้อภัยเขาดีวะเพราะหนึ่งอืมหนึ่งความหล่อแล้วแบบคอืวามมอ้อนความอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่โอบอะในเรื่องการของเล่นโอบอะเรามีโจทย์เป็นเหมือนแบบฮิวแกรน อือืมอุ้ยมคือเป็นอืมผู้ชายอืมร้ายๆที่อบอุ่นที่ที่อบอุ่นอืมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ ใช่ เป็น ใน แต่ Bridget เป็น นะ เป็ ก็ นเจ้าชู้ที่ ใน เกลียดไม่ Bridget ลง เจอ จริง เจ้าชู้นะใช่เพ อื ราะมันเป็นอย่าง ม นั้นใช่ป่ะล่ะทีนี้ อืม เวลาโอบมันเล่นมันมีเสน่ห์มาก มา ๆแบบ ใช่ แล้วมั แม้ น กระ มั ทั่ น ง มัน เสียง มี อะเสียงยังหล่อเลยอะเสียงแบบ ใช่ มันมี present ที่เห็นแล้วรู้สึกว่า คนนี้ ทุกคนพร้อมจะแย่งกัน ใช่ จริง อืม ใช่ จริงคุณโจโจ้อันนี้เรื่อง ใช่ จริง ผมก็ตี แล้ กับ ว ด็อก เรา เตอร์ ก็ อยู่ ต้องหาคนที่ เขาต้องหาคนที่เรารู้สึกว่า จะบอกว่าคือเตมองแล้วจะต้องรู้สึกว่า intimidate อา อืม ๆ อื นึก ม ออก อื เปล่า ม เออ คือแล้วทั้ง 2 คนมันมีดีกรีเป็นพระเอกทั้ง 2 คนน่ะ ถู นึกออกเปล่า ก อื ถู ม ก เพราะฉะ ถู นั้น ก คนดูตอนแรกคนดูมา EP แรกคนดูรู้สึกเลยแบบ โอเคดี เลื ว่า อก ชอบ ไม่ พี่ ถู Lion ก เหมือ นะ นกันว่ะ เลือกไม่ถูกจ้ะอย่างงี้ แบบ เอ อาร อ มณ์ต้องแบบว่าใจเย็นอย่าชิ เอ ปเรือผี อ เอ เออ อ ใช่ เออ ๆ เออ ๆ ๆ 2 คนนี้ แต่เรื่องมาแบบเหมาะสมกันมากเลยคู่นี้ในชีวิตจริงเขาก็เป็นคู่กัดกันนะ แล้วก็ แล้ว ตอน เซอ ที่ ร์ ได้ ไพ ยิ ร น ส์มาก เซอ เอ ร์ไพรส์มา อ กการที่มันรับอะไรที่โอบมันรับอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่า "โอบขอบคุณมากนะ" อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่อยากร่วมงานกับโอบอีก แล้วอยาก อื ใช้ ม โอบใน drama บ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่า ใช่ เห็นโอบเล่น drama มาแบบโคตรดีอะนึกออกเป จ ล่า ริง อื จริ ม ง ใช่ ๆ ๆ ตอนที่ฉาก เล่น ที่ ละเอียดมา ละเอียดมาก ๆ ที่ฉากที่โต๊ะอะ อื เนาะ ม ตอนที่เลิ ใช่ กอะ ตอน ละ ที่ เอียด เล่นละเอียด ผู้ชายห่วย ๆ อะ อื้อฮือ สา อื ยตรง ม สายตาแบบ อื เห็นเลยว่า ม ดีปมาก เล่นได้ดี อื มากจ ม ริง ๆ โอบเก่ง อื อื ม ม ยิ่ง โอ้ พ โฮ อ คุณโจ ทา โจ้ Drama Hugh Grant แล้วแบบ อื คือ ม ตอบตามโจทย์เลย ให้ยังไงอ อา อกมา ใช อย่า ่ งนั้น คือแบบ อื้อฮื เออ ใช่ ๆ ๆ แหม เนาะ ดี สนุกจัง ดี เล งาย ม อะ คุยกัน เออ ขนาดนี้อะ แต่ผ่านไปเร็วมากเลยนะ ชั่วโมงกว่าแล้วนะ โอ้โฮ เราคุยชั่วโมงกว่าแล้วนะ ใช่ รู้สึก แบบ ว่า ว่า มี รู้สึกว่าเพลินมาก เพลิน เออ ๆ ๆ สนุกจริง เม้าท์มอยสนุก ดี จริง อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอ อื คุยเรื่อง ม งานเนาะ ยิ่งมีความสนุกเนาะ แล้วยิ่งใชแบบคุย่ กับเรื่องราวของคนที่เรารัก ใช่ไหมด็อกเตอร์? ถูกต้อง ถูกต้อ นี่ ง ช่วง สนุ นี้ ก ดู เป็น อะไร ไป กันอ ให ยู่ ญ่ บ้างครับ ช่วงนี้ อ๋อ ช่วง ดู นี้ อะไร ท อยู่บ้าง ำ 2 ครับ? เรื่องครับ ตอนนี้เนาะ ตอนนี้มี 2 เรื่อง ก็คื ใช อ ่ อา มหาเครื่องบินกับ ครับ ครับ กับอะไร กับ คุณ ด็อกเตอ ที ร์? ครับ กับคุณที คุณที ก่อนหน้านี้มี ครับผม Ticket ครับ อ๋อ ลูกพีช อื ค่ะ ม ลูกพีช มี ลูก ส พี นุก ช พี แล้ว ช นะ ครับ ลูกพีช อ๋อ ขอบ เอ คุณคุณโจโจ้ อ มาก ๆ นะครับ ที่สละ ใช เว่ ลามาให้กับพวกเราใน ถู วัน กต้ นี้ อง นะ ถู ข ก อบคุ ต้ ณ อ มาง ก ถจู ริง ๆ นะครับ แล้วก็ กต้อง คาดหวัง อืม ว่าป้องปืนก็จะได้คุยกันอีกนะ ได้ ใช่ ครับ ใช่ ๆ พี่ปอน เชิญไว้ ก่ ก่ อ อน น จะลากันเหลืออีก 2 EP ให้คุณโจโจ้ฝากหน่อยว่าทำไมต้อ อง ดู 2 EP สุดท้าย ให้ 2 ฝากหน่อย EP สิ ที่เหลือ อื เป็นยังไง? ม ก็ ฝากหน่อย ก็ฝากมหาเครื่องบิน 2 EP ที่เหลือนะครับ ก็ไปดูกันว่า เขาจะลงเอยกันยังไง อืคือ ม ยังรู้สึกดีทุกครั้งที่เปิด ผมอ่านคอมเมนต์แล้วเจอว่า ซีรีส์เราทำให้คนมีความสุข มา ทุ ก กวันศุกร์ อย่างที่เราตั้งใจอะนะ เพราะว่า ครับ เอ่อ เราว่าหมาเห่าช่วงนี้เข้ามาช่วย นอกจากช่วยคนดูแล้วช่วยเราประมาณหนึ่งในแง่ว่า อื ที่ ม ผ่านมาทำงานหนักมาก แล้วก็เจอกับ ได้ทำงานกับนักแสดง ได้อยู่ในบรรยากาศที่สร้างเสียงหัวเราะได้เนี่ย เรา อืม รู้สึกว่ามันเป็นการเทอราปีสำหรับเราอย่างหนึ่งเหมือนกัน อืม อะไรอย่าง อื เงี้ย ม ก็ฝากติดตามชะตากรรมที่เหลือ ของทั้ง 2 ทั้ง ได้ โตโต้ คณิต แล้วก็เวหา อาคีด้วยจ้ะ โอเค ครับ ค ผ ร ม ับ วันนี้พวกเรา 4 คนต้องขอบ ค คุ รั ณ บ ทุกคนมาก ๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากหมาเห่าเครื่องบินอีก 2 EP ด้วย แล้วก็ อื ผล ม งานต่อ ๆ ไปของคุณโจโจ้ด้วยนะครับ วันนี้ปากี Channel ไปแล้ว อื จ้ะ ม เจอกันคอนเทนต์หน้า ครั จะเป็นคลิปอะไร บ ฝากด้วยนะครับ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีครั ขอ บบ คุณ สวัสดี ค่ะ ครับ ส ข วั อบ สดี คุณ ค นะ รั ครับ บ โจโจ้ น่ารัก ขอบ มา คุณมาก